มวลชนทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่ไต้หวัน Travel Fair 2023 ค่ะ Together we officially open Taiwan Travel Fair 2023โปรโมชั่นอะไรไหมครับตอนนี้ที่มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับบางคนโรงแรมเราจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาตินะนี่ก็จะเป็นชาวันละไม้ของทางโรงแรมโรงแรมเราจะเน้นเรื่องพวก sustainability ด้วยนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับวันถ่ายรูปด้วยนะคะราคาห้องพักอะค่ะถ้าเป็นสแตนดาร์ดทุกห้องการันตีมีห้องอาบน้ำแร่อยู่แล้วก็คือจะเป็นอ่างอาบน้ำทุกอย่างในระบบโรงแรมจะเป็นน้ำแร่ทั้งหมดนะคะแล้วก็ห้องเริ่มต้นสแตนดาร์ดอยู่ที่ 5,000 NT หรือว่า 5,000 บาทนั่นแหละค่ะพี่แต่ว่า
stayed in but felt so far away. Last night was one big holiday. Cool winds on me out by the shade. Put my weekend on layaway. I don't know where I'm going. 2 days, one big commotion. I'm being carried by the wake. So hold me like an ocean. I need your soothing motion. Please help me take the pain away. Yeah. No way to change, no way to change our yesterday. No way to change, no way to change our yesterday. Our yesterday.